จากแม่ยายนกน้อยแล้วก็ลูกๆผู้ซอยด้านหน้าเวทีตอนนี้ยืนเสนอหน้าอยู่นี่ก็คือน้องแกละสุภิตราเจ้าของอัลบั้มชุดตลกจ๋าอย่าร้องไห้ค่ะค่ะน้องแกะกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะขอบคุณสำหรับความรักความเมตตาที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีให้ต่อน้องแกะและทีมงานสิงห์สารของเฮาสุขคนค่ะน้องแกะสุภิตาซึ่งตอนนี้มีอัลบั้มเป็นของเจ้าของอีกชุดหนึ่งค่ะในชุดตลกจ๋าอย่าร้องไห้เป็นผลงานเพลงที่แกเกี่ยวกันกับอ้ายปอยฝ่ายมาลัยพรในชุดตลกอกหักจังไหนน้องแกก็ขอฝากอัลบั้มชุดนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนในเด้อค่ะขอบคุณค่ะดีใจประทับใจค่ะ 1,000 กีบจากพี่น้องฟังซ้ายโทรศัพท์มาหอดมาถึงแม่นกน้อยว่าสั่นป้าติโทษตอนนี้แม่นกน้อยกับทีมงานเสียงอีสานสมดังคักเท่ดังหอดลาวเทปซีดีและก็วีซีดีของเมนกน้อยอยู่ฝั่งลาวนี่ขายดีปานเทน้ำเททาหมู่ขน้อยกอบขายโทรมาบอกยางภาคภูมิใจโตเจ้าของศิลปินปาติโทอีเมเอ้ยหัวใจตกไปอยู่ตุ่มมองสมพ่อแมนละแม่สมพ่อแมนละแม่อยู่ใส่กะว่าไม่มีตั้งแต่ของเสียงอีสานนี่สิเป็นอีหยังล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องฟังสายกระโทรมาบอกหมู่ขน้อยก๊อบขายดีปานเทน้ำเทถาถามข้าวหอดเด้อว่าสันพี่น้องเฮาก็ได้ไปอยู่ไต้หวันก็มีอเมริกาก็หลายค่ะคันสิไล่ไปเมื่อสุประเทศเฮ็ดจังได๋สิได้เบิ่งเป็นอันว่าทีมงานเสียงอีสานของเฮาฝากกันแล้วกันค่ะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องเฮาผู้หาผู้แพงทีมงานเสียงอีสานเมื่อสุขคนค่ะสนับสนุนของจริงตัวจริงเสียงจริงจะไปสนับสนุนเทพีซีดีปลอมซ้ำบ่น้ำยาสับไปกอบขายเด้อพี่น้องเด้อศิลปินผู้สิสร้างผลงานสิบ่มีกำลังใจสร้างให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้ค่ะแล้วก็บ่มีกำลังทรัพย์พร้อมจังฝากพี่น้องๆเฮาเมื่อสุขสุขคนค่ะตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะว้าวฮอดผู้ซอยด้านหน้าเวทีบัดนี้ว้าวฮอดตัวจริงเสียงจริงขอเปิดอัลบั้มใหม่จากพระเอกหน่อยในทีมงานเสียงอีสานของเฮาซะก่อนปอยฝ้ายมาลัยพรนอสู่หัวปอว่าคอยสิตามามวนเอาหายยามคอยออกหน้าวิธีหัวบ่พวกเจ้าผู้สาวของคอยเขานี่ย้อนว่ามาเฮ็ดจังสิเขาเลยกล่าวคำอำลาตลกห้องหายในใจบ่มีไผเห็นกล้ำเกลื่อนเฟื่อเล่นให้คนสนเสกแต่คุณหาคอยเขาสั่งเขาคอยเขาด่ามีแฟนก็คือพี่บ้าเธอรักสภาพบ่ไหวน้ำตาตูไหลตกใส่ไม้โปรดพออยากสูดเวทีให้ขอหักตายหัวเตือนเทนอผู้เพื่อนทั้งหลายหูบอกว่าคอยสิตายหัวใจสลายแล้วน้องตลกอกหัก
กคนหากสะบัดหน้านี้เก่งบนเวทีเฮ็ดอย่างมีคนหัวเลยแต่ชีวิตจริงความหักคือทิ่มลงคอจบการแสดงแล้วนอขอลงไปนั่งห้องอกหักคนหักสะบัดหน้านี้เด้งบนเวทีเฮ็ดอย่างมีคนหัวเลยแต่ชีวิตจริงความหักคือทิ่มลงคอจบการแสดงแล้วนอขอลงไปนั่งห้องอันซัวๆให้จักบาทในพี่น้องโอ้ยขอบคุณครับ เปลี่ยนเบิดเงินซัวสิได้มาโอ้ยหลุดมืออีหลีว่าแม่นมันสิบ่หลุด ครับขอบคุณครับเสียงปรบมือของพี่ของน้องแล้วก็รอยยิ้มนะครับที่มอบไปผมปล่อยฝ่ายมาเลยพ่อและก็ทีมงานสิงห์อีสานนะครับมื้อนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตหมอลำ M150 ร่วมกับบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับนำเสนอทีมงานเสียงอีสานมาพอพี่พน้องนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นหน้าที่ของผมปล่อยฝ่ายมาเลยพรไอ้หนุ่มที่รูปหล่อที่สุดในทีมงานนะฮะจากรอบรอเบิ่งส่งผมโหลดวายเป็นนักเรียนมอผ่านไปนะครับตลกอกหักเป็นอัลบั้มล่าสุดของผมปล่อยฝ่ายมาเลยพรขนาดไอ้หนุ่มเสื้อเหลืองมันยังไม่เว้น และไอ้หนุ่มเสื้อแดงจะขนาดไหนไส้เบื้องแต่สุดโลดป้าคือเป็นตะมันใจแทลูกมือนี่กระชากไว้จะของขนาดเลยมือนี่ใส่สุดกระชากไว้ครับบุ้ยเว้าย่างมันใจเว้าย่างใจเกินร้อยตัวนี้เนาะมันใจตัวครับปอยฝ้ายมาลัยพรซับซ้อนแน่ตัวพี่น้องมือนี่เห็นผู้แสบผู้สาวด้านหน้าเวทีมีแต่ผู้จบงามๆครับฝากอัลบั้มเจ้าของกะจังบ่ฮู้ที่ผู้แดนเลยนี่เว้าไปทั่วแล้วจังว่าไอ้สี่ละครับผมบ่อยากได้ปานใดก็ยังเอามาให้อยู่เงินก็ได้ขอบคุณหลายๆนะครับคิ้วปันจีเกือบว่าอยากได้ปานใดก็เอามาให้ไว้นี่แม่ครับอยากได้ไปอยากได้แล้วล่ะแต่บ่อยากได้เอามาสิแม่นะโอ้จะดอกว่าอีเมลเป็นคนมักโลภแม่นตัวขนมมักโลภก็ขึ้นแล้วตัวค่าตัวลูกน้องเนาะจังสิแล้วมักไปขายหน้าขายตากันน้ำหน้าเวทีครับสมพ่อพี่น้องเพิ่นถามล่ะแม่ไปทางใดก็ได้ถามอีหยังคุณแม่ไม่ใช่นกน้อยเจ้าขึ้นค่าโตให้ลูกเจ้าไปว่าสั่นมาแล้วก็ตั้งอกตั้งใจแสดงนี่แม่ตั้งแต่ฝากอัลบั้มเจ้าของกันยังว่าบ่ทันได้ถือความอยู่บ่ทันได้ถือตัวลงหน้าลงหลังตัวมือเนี่ยดีใจมาบ้านเจ้าของเอาบ่เป็นเด็กน้อยว่อนลายตีเท่าฮะบ่เป็นเด็กน้อยว่อนโพติหรือสับสนวังแรงก็คือกันแต่ว่าประกาศหาแม่เฒ่าซะก่อนเอาบ่ทันได้หาแม่เฒ่าใส่ละแม่เฒ่าข่อยนั่งอยู่ทางไหนแม่เฒ่าข่อยนั่นโอ้แม่เฒ่าก็หลายเติบอยู่มื้ออื่นเช้าอย่าลืมห่อซีนให้ลูกเขยเด้ออาศัยหลานได้แม่เฒ่าแล้วเห็นแกหาแกซิเห็นแกกินบ่ได้ว่ามันสิบริสุทธิ์ใจบ่ได้ซื้อกับเขามื้ออื่นซะดอกหายังมาดิอาศัยหลานลูกไผ่บัดนี้ผู้ใดสิเป็นลูกไผ่ไม่ใหญ่นกใส่เอาต้องการผู้ใจที่สุดใจเกินร้อยพร้อมใจเกินร้อยต้องลุกขึ้นเอาผู้ใดลุกขึ้นแม่นผู้นั้นเอาลุกขึ้นไหมบ้างกันนะ
บ่ โอ้ผ่านแห้งบัดนี้ละไก่พ่อใหญ่หลอดสิตายห่า เกี่ยวกันหยัง บ่เกี่ยวจะได้เอาลูกไผ่เข้าบ้าน บ่แม่นลูกไผ่รุ่นนี้บ่สิเอาหวดเขาตั้งหลังหญ้า อุ้ยรุ่นนี้เขาบ่เอาหัวเขาแล้ว เอาหยัง เอาเตารีดมันใจนะคะส่งผมส่งเดียวกันแล้วจะผู้ใดเป็นผัวจะผู้ใดเป็นเมียละบาดเนี่ยตายฟ้าแห้งเหลี่ยมอยู่ แต่ว่าบ่ตกดอกฝน เป็นหยัง แม่แรกลุกขึ้นว่างันเด้ ไม่พอใจ บ่ต้อนหวนนะคะ เอาลูกไผ่ก็เห็นแล้ว ครับ แม่เฒ่ากับพ่อแล้ว แม่น บ้านนี่ฝ่าย ครับผม มองประทับใจแห้งวังแรงกำลังหาเข่าวออกกำลังสิกินเข่าว แม่หยังครับ พี่น้องเอ้ยจนว่าบ่เห็นผ้าเข่าวมาห่มซื้อปลืบเด็กเล็กเด็กน้อย แม่น ปล่อยฝ้ายมาลายพรนี่ขวัญใจเด็กน้อยฉายาใหม่ อันควรใจเด็กน้อยนี่ก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าอันเนี่ยบ่ได้รับได้นอนก็ย้อนเด็กน้อยนี่ล่ะ ว่ามันสิยกรถตู้ขึ้นมาห่ม หมู่เว้นนี่แห้งคักเพราะตะรถตู้มาหอด เออ แตกยาวอ้อมรถตู้อยู่ แตกยาว 20-30พี่น้องเอ้ยหัวทอมาแข่งนี่บ่แม่นเว้าเป็นเด้เพราะถ้าเห็นเฮาเท่านั้นล่ะ ๆอันหัวหยังเทอมาแข่ง หัวเด็กน้อย เปรียบเทียบ โอ้เปรียบเทียบอุปไมย ครับ หัวทอบักแข่ง ครับเพราะแต่ผมลงรถตู้เพราะแต่เห็นจังได๋ล่ะท่วงคักท่วงนี่ ท่วงว่าจังไดล่ะฮัม อู้นั่นบักไฟแม่มันนั่นสูบักไฟมาแล้วบักไฟมาแล้ว ท่วงแบบสงสัยว่าแม่นบักฝ่ายบ่พะนะ ว่าท่านมั่นใจ ว่าท่านให้มั่นใจ ว่าสิมั่นใจจังใดตอนนั้นกระตื้นไม่ไหม่แม่นบ่ละน้ำหน้าเฮียเป็นยางอยู่เจ้าหนนา บ่แม่นน้ำลาย เอาน้ำหยัง น้ำสมาธิมันอีกนึงน้อยๆอยู่ในกลุ่มเดียวกันสอดขึ้นมาเสียบัดนี่ อีนางหนึงสอดคืน ครับ สอดว่าจังใด กูว่าโมเมนต์บักไฟดอกสูขันบักไฟคือสิรอแท้ ผู้ขาฟังเบิ่งกะป้าดเด็กน้อยมื้อนี้มันคือบักเต็มปากเต็มคำแท้ว่าซะดอกโอ้ยใจหายแล้วพวกประสาทขึ้นเลยแล้วผมก็ได้ โอหาลังเทียกับมีย่ำใจหายอยู่เด้เนาะศิลปินก็ได้ ผมก็นวลขึ้นเลยแล้ว ว่าจังใดล่ะเท่า กูนี่ละบักฝ่ายกูนี่ละบักฝ่ายซะดอกกะละแม่นสูมาหยังมาแตกยาวๆแท้อยากฮู้บ่ว่าเขาว่าจังไดบัดนี้ โอ้ยก็อยากฮู้ตอนนั้นก็บ่ได้ยินน้ำตัว นางสิล่ะ ฟังไหน กูที่พากันมาเมืองอีนกน้อย เด็กน้อยมันว่าผมบ่ได้ว่า เดี๋ยวหากินง่ายเนาะ เอาเด็กน้อยว่าก็ว่าคักว่าเนี่ยพูดเด็กน้อยเต็มปากเต็มคำบ่คิดว่าพวกเฮาเป็นลูกชายสิเครียดแท้จังได๋ล่ะว่า ว่า แม่นกน้อยว่าซั่นคนหลายปานนี้ผู้ใดสิกล้าว่าอีนกน้อยดอกสร้างเว้าขออภัยในบางลีลา เฮ็ดกอจอคือเนาะ จอตัวคือแม่ใหญ่ฝ่ายบ่ อุ้ยคือไม่ใช่ฝ่ายแสนสวยอีหลี จักเป็นจังได๋บุคือจังสิได้แข่งสารพันอยู่บ่เซา ไว้ ว่าจังใดก็ฮอดบางใดก็บ่ มัน หั นี่ น สิฝากซื้อฝากเสียงไว้กับพี่กับน้อง บ่ได้ฝาก ไม่ต้องเว้าเล่นเพิ่นเลยสิว่าปล่อยฝ่ายเป็นคนเว้าเล่นนะฮะ อ๋อ เว้าอีหลีก่อน เว้าอีหลีก็เป็นอยู่ ครับฝาก ฝากเนื้อฝากตัวฝากซื้อฝากเสียงซะก่อน ครับผม โอ้ยลมอย่าลมมายามนี้เถอะเว้ยเข้าเจ้าเลยเสียนผู้ทอกดอกเว้ยผู้จอกก็ อ๋ออย่าเป็นตาสร้างหลายเผาเว้าได้ฮัม พี่น้องที่เคารพรักโอ้ยให้เบากันแน่ผมปล่อยฝ่ายมาเลยพรไอ้หนุ่มจากจังหวัดหนองคาย ขอฝากซื้อฝากเสียงไว้กับพี่กับน้อง จากอำเภอใด อำเภอโพนพิสัย อ๋อไอ้หนุ่มจากจังหวัดหนองคาย ครับ เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องจังหวัดหนองคาย ต ตัว อน นี้ นี้แยกแล้วเป็นกิ่งอำเภอฝ่อไร่ กับจังหวัดหนองคายคือเก่า หรือเขาเอิ้นว่าบ้านโคกหมดงาม ในโคกในปลาคือกันละพี่น้องเอ้ย ไปไต่หนูพ่อ ครับ ขอฝากซื้อฝากเสียงไว้กับพี่กับน้อง พี่น้องเอ้ยอย่างน้อยๆเขียนคำว่าปล่อยฝ้ายมาเลยพรใส่ฟ้าห้องน้ำผมปล่อยฝ้ายก็ดีใจแม้นสิเขียนใส่เกือบสิเหยียบสิยำปันเอผมปล่อยฝ้ายก็บ่ว่า เขาย่อมปานนั่นน่ะ น้อมปานนันย้อนความหาความแพง เออ ขออย่างเดียวเด้อพี่น้องอย่าไปตั้งใส่ซื้อหมาเด้อ
เอาเห็นมาแล้วเนี่ยบอแมนเว้าเล่นอันลูกแพร่ไม้ไทยถือแล้ว ชุดใส่ ยืนบ่ถือทางมันเว้าบ่ถนัด เอาไปแต่สร้างอีหลีหมอนี่ ลูก แม่ แพร่ไม้ไทยถือแล้ว ชุดใส่ อยู่ทางหนองคายพี่ล่ะ เออ ไว้ว่าเป็นเอิญคนแพ่ไหมมากินเขาเอ๊ะมาเพิ่นงามในกระไข่เป็นขี้เหี้ยนสักผู้ขาฟังเบิ่งกระเทิงเสียวฮอดปักไฟซะเนาะใครแน่บ่ฮอด บ่ฮอด มาหน่อยมี2ตัวพอดีกันยังว่า ผ่าน คือพอมันซื้อปักไฟก็บ่จักหมาเนาะมันก็สิมีครอบครัวซะตัวเนาะมีปูมียามีเอามีลุงตัวเนาะ โอ้ยมันก็มีเหมือนคือกันกับคนมีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตัวออกแม่แพรลูก แม่นสมมุติลูกมันซื้อบักแพะบักไหมเห็นบ่ล่ะ เออ พอมันซื้อบักไฟ เออ ไม่ไงมันก็สิซื้อ ซื้อหยัง ซื้อไม่ยายงไปจังสันนาบูดบูด บ่แม่นหยังหากินวนๆเวียนๆอยู่เลาะแม่นี่ล่ะ บ่วนบ่เวียนล่ะอยากว่ามีแนวหนึงสิเว้าน มีแนวหนึง ำครับ อันอีหยัง มีแนวอยากได้ อยากได้หยัง อยากได้ค่าตัวเพิ่มครับฝาก อยา ไป กได้ กับ ค่า พี่ โตว น้อง เพิ่มก็บ่เป็นหยัง ครับผม ฝากพี่ฝากน้องให้ดังกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ครับอย่าฝ้าวทีมฝ้าวปล่อยเด้อพี่น้องเด้อซอยสนับสนุนกันแล้วกัน แม่น ครับ สิเอิ้นว่าจังได้ก็ดีอกดีใจคือเก่า ครับ แม่นสิเอิ้นอีนกน้อยก็บ่เป็นหยัง ครับ ว่าแต่มีบักปอยฝ่ายพวงไปนํแน่ ก็บ่ยอมเสียเปรียบลูกไว้เนาะอ้าวอยากให้พี่น้องมวน เอาสิม่วนไปกว่านี้บ่นี่ มวนไปก่อนนี่ เอาหยังจังสิม่วนเฮ็ดจังได๋ เอ้ากับอัลบั้มชุดตลกอกหักยังมีหลายเพลงที่ เป็น ยัง ตะ บ่ ม่วน ทะ แต่ ล ข อ อง ง เจ้าของแท้ ม่วนตัว เพลงหยังอีก ลาวเจรไนนะครับ ปล่อยเป็นลาวก็เป็นลาวทันสมัยผ่านกันเชียร์ใดทางเพชรเป็นแก้วแวววาวลาวรุ่นใหม่ที่ใส่ขาดดื้อสาวสีห้องหัวใจของเราดวงนี้เป็นสีอ่องตังลาวอินเตอร์พอเธออย่าเดินมาเสียวถึงไอกินข้าวเหนียวลาบอยซอยแซ่แจ่วบองปลาแดกนัวทุกตัวผ่านการกันกรองไอเอสโซ9.2รับรองมาตรฐานของลาวลาวสันดีเป็นสีแห่งแดนอีสานมีตำนานเห็นแค้นกับบ้านเรื่องราวไทยเมียนกันแต่สันพูดภาษาลาวอย่าดูถูกกันเลยสาวเห็นว่าเจ้าเป็นคนแบ่งออก
ลาวเจรไน